ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่เงียบสงบมีแมวอ้วนลายส้มชื่อเจ้าโมจิมันเป็นแมวที่โดดเด่นด้วยขนลายส้มมันวาวและรูปร่างอ้วนท้วนเจ้าโมจิเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านเพราะนิสัยชอบเอาของคนอื่นมาโดยไม่ขอชาวบ้านมักบ่นถึงมันแต่เพราะความน่ารักเจ้าเล่ห์ของมันคนส่วนใหญ่ยังไม่ถือโทษวันหนึ่งโมจิเห็นแมวตัวเล็กชื่อเจ้าจิ๋วกำลังกินปลาทูที่จับมาได้จากคลอง จิ๋วต้องเหนื่อยมากในการหาอาหารแต่โมจิไม่สนใจมันกระโดดเข้าไปแย่งปลาทูทันทีจิ๋วมองโมจิด้วยสายตาน้อยใจแล้วเดินจากไปโดยไม่ได้พูดอะไรโมจิกลับยิ้มอย่างภาคภูมิใจที่ได้ปลาทูมาง่ายๆโมจิยังกินปลาทูอย่างสบายใจขณะเดียวกันแมวตัวอื่นๆในหมู่บ้านเริ่มพูดคุยกันถึงความเห็นแก่ตัวของมันหลายตัวเริ่มไม่อยากเข้าใกล้เพราะกลัวว่าจะถูกแย่งอาหารหรือสิ่งของ เช้าวันต่อมาโมจิเดินผ่านบ้านของคุณลุงสมชายคุณลุงกำลังให้อาหารไก่ในเล้าขณะที่ลุงเผลอโมจิแอบกระโดดเข้าไปในเล้าไก่และแย่งข้าวไก่มากินลุงสมชายสายหัวพร้อมถอนหายใจเจ้าโมจิเอ้ยจะให้ลุงว่าเจ้าก็ไม่ได้ลุงพูดขึ้นอย่างเหนื่อยใจวันหนึ่งฝนตกหนักลมพัดแรงโมจิไม่มีที่หลบฝน มันจึงรีบวิ่งไปใต้ถุนบ้านของคุณยายบุญช่วย คุณยายกำลังนั่งเรียงปลาทูตากแห้งเพื่อขายในตลาด โมจิหันไปมองปลาทูด้วยตาเป็นประกาย ขณะที่คุณยายเผลอโมจิย่องไปขโมยปลาทูจากราวตากโดยไม่รู้ว่านั่นเป็นอาหารที่คุณยายหวังจะขายเพื่อนำเงินไปซื้อยา หลังจากได้ปลาทูโมจิรีบวิ่งหนีออกไปอย่างไม่รู้สึกผิด คุณยายกลับมาพบว่าปลาทูของตนหายไปเกือบหมด เธอนั่งลงอย่างหมดหวัง พางพูดว่านี่ฉันจะทำยังไงดี เสียงของคุณยายเต็มไปด้วยความเศร้า โมจิไม่ได้ยินเสียงนั้น เพราะมันกำลังกินปลาทูอย่างมีความสุข ข่าวลือเรื่องโมจิขโมยของเริ่มแพร่กระจายในหมู่บ้าน ทุกคนพูดกันว่ามันเป็นแมวที่ไร้สำนึก แมวตัวอื่นเริ่มไม่เข้าใกล้ และชาวบ้านเริ่มปิดประตูบ้านเวลามันเดินผ่าน วันหนึ่งโมจิเดินเล่นและเจอเจ้าจ้อย แมวตัวเล็กที่กำลังพยายามดึงปลาทูออกจากน้ำในลำคลอง จ้อยทำอย่างสุดความสามารถแต่ไม่มีแรงพอโมจิยืนดูอยู่พักหนึ่งก่อนจะเดินจากไปโดยไม่ช่วยคืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้งโมจิหิวจนท้องร้องมันไปขออาหารจากแมวตัวอื่นแต่ไม่มีใครแบ่งให้ชาวบ้านที่เคยใจดีต่างก็ปิดประตูใส่หน้ามันโมจิเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวในความเงียบงันของค่ำคืนนั้นโมจิเริ่มคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำไว้มันนึกถึงคุณยายบุญช่วย เจ้าจิ๋วและชาวบ้านที่มันเคยเอาเปรียบความเสียใจเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของมันรุ่งเช้าโมจิตัดสินใจไปขอโทษคุณยายบุญช่วยมันยอมวางตัวนอนหมอบหน้าคุณยายและร้องเหมียวเบาๆด้วยสายตาสำนึกผิดคุณยายยิ้มออกมาและให้อภัยมันจากนั้นโมจิเริ่มเปลี่ยนตัวเองมันช่วยคุณยายตากปลาทูและช่วยชาวบ้านทำงานเล็กน้อยเช่นไล่นกออกจากนาและช่วยแมวตัวอื่นๆหาปลาทูในคลอง ไม่นานชาวบ้านเริ่มยอมรับโมจิอีกครั้ง พวกเขามองมันด้วยสายตาอบอุ่นและรักใคร่เหมือนเดิม แมวตัวอื่นก็เริ่มกลับมาเล่นกับโมจิ โมจิรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ในหมู่บ้านที่อบอุ่นอีกครั้ง มันเรียนรู้ว่าการทำดีและสำนึกผิดสามารถนำความสุขกลับมาได้ และตั้งแต่นั้นมาโมจิกลายเป็นแมวที่ทุกคนรักและไว้ใจ การไร้สำนึกและเห็นแก่ตัวอาจทำให้เราเสียสิ่งสำคัญในชีวิต แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเองและขอโทษอย่างจริงใจจะนำมาซึ่งความสุขและมิตรภาพที่ยั่งยืน